ไวรัสสยองกินสมองเรื่องจริงของไคลฟ์แวริงชายผู้ลืมโลกทั้งใบเขามีความจำได้แค่7 วินาทีหากพร้อมแล้วขอเชิญเข้าสู่คดีปริศนา Clive Waring The 7-Second Man จากแฟ้มแพทย์พิศวง The Medical X-Files เรื่องจริงที่สยองกว่าจินตนาการหากคุณตื่นขึ้นมาในตอนเช้าและพบว่าโลกที่คุณรู้จักเมื่อวานนี้ได้อันตรธานหายไปคุณจำไม่ได้ว่าเมื่อคืนคุณฝันอะไรคุณจำไม่ได้ว่าคุณกินอาหารเช้าไปหรือยังและแย่ไปกว่านั้นคุณจำไม่ได้ว่าคนที่นั่งอยู่ตรงหน้าคุณคือใครทั้งที่เมื่อกี้เขายังเป็นคนที่คุณรักที่สุดในโลกนี่ไม่ใช่เพียงแค่การลืมเลือนธรรมดาแต่มันคือการถูกจองจำอยู่ในกรอบเวลาอันแสนสั้นกรอบเวลาที่มีความยาวไม่เกิน7 วินาทีเรื่องราวเหลือเชื่อนี้เกิดขึ้นกับไคลฟ์แวริงอัจฉริยะทางดนตรีชาวอังกฤษผู้เป็นทั้งวาทยกรนักดนตรีและนักดนตรีบำบัดผู้มีชื่อเสียงชีวิตของเขาเต็มไปด้วยเสียงดนตรีความรักและความสำเร็จจนกระทั่งปี 1985 ปีที่ทุกสิ่งเปลี่ยนไปตลอดกาลไวรัสตัวจิ๋วที่ชื่อว่า Herpes Simplex ซึ่งปกติแล้วจะทำให้เกิดแค่แผลเริมธรรมดากลับกลายร่างเป็นฆาตกรที่มุ่งเป้าทำลายสมองส่วนลึกที่สุดของเขาโดยเฉพาะมันกัดกินฮิปโปแคมปัสซึ่งเปรียบเสมือนศูนย์บัญชาการในการสร้างความทรงจำและส่วนอื่นๆของ temporal lobe จนเสียหายยับเยินทิ้งไว้เพียงซากปรักหักพังของตัวตนที่เคยมีเขาถูกกักขังอยู่ในกรงขังแห่งปัจจุบันที่ไร้อดีตและอนาคตวันนี้แฟ้มแพทย์พิศวง The Medical X-Files จะพาคุณไปเจาะลึกเคสที่สั่นสะเทือนวงการประสาทวิทยามากที่สุดเคสหนึ่งของโลกเตรียมเปิดแฟ้มคดี The 7-Second Man ชายผู้ติดอยู่ในคุกกาลเวลามีนาคมปี 1985 ทุกอย่างเริ่มต้นเหมือนไข้หวัดธรรมดาคลีฟเริ่มมีอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรงและมีไข้สูงขึ้นเรื่อยๆแต่ไม่มีใครคาดคิดเลยว่าในขณะที่เขากำลังนอนพักรักษาตัวไวรัส Herpes Simplex Type 1 หรือเชื้อเริมที่คนส่วนใหญ่คุ้นเคยว่าเป็นแค่ตุ่มน้ำพองที่ริมฝีปากมันกำลังทำสิ่งที่เหนือความคาดหมายมันเดินทางผ่านเส้นทางประสาทรับกลิ่นย้อนกลับเข้าสู่กะโหลกศีรษะและมุ่งหน้าเข้าสู่ศูนย์กลางการควบคุมความทรงจำโดยตรงไวรัสตัวนี้ก่อให้เกิดสภาวะ Herpes Simplex Encephalitis หรือสมองอักเสบจากเชื้อเริมอย่างรุนแรงที่สุดเท่าที่เคยมีการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์การแพทย์มันทำลายเนื้อสมองส่วนฮิปโปแคมปัสทั้งซีกซ้ายและขวาอย่างเบ็ดเสร็จฮิปโปแคมปัสเปรียบเสมือนพนักงานจัดเก็บเอกสารของสมองครับมันมีหน้าที่เปลี่ยนเหตุการณ์ตรงหน้าให้กลายเป็นความทรงจำระยะยาวเมื่อส่วนนี้ถูกทำลายความสามารถในการบันทึกข้อมูลใหม่ของคลีฟจึงสูญสลายไปตลอดกาลและนี่คือจุดที่ความทรมานเริ่มต้นคลีฟกลายเป็นผู้ป่วย global amnesia เขาติดอยู่ในสภาวะที่เรียกว่า the eternal present หรือปัจจุบันที่เป็นนิรันดร์เขาไม่สามารถสร้างความทรงจำใหม่ได้เลยเกินกว่า 7-30 วินาทีทุกครั้งที่เขากระพริบตาโลกในหัวของเขาจะถูกล้างไพ่ใหม่หมดเขาจึงต้องหยิบสมุดบันทึกมาเขียนประโยคเดิมว่าตอนนี้ฉันตื่นแล้วเพราะความรู้สึกเดียวที่เขามีคือเขาเพิ่งฟื้นจากความตายตลอดเวลานักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกต่างฉงนกับแฟ้มคดีนี้เพราะแม้สมองส่วนความทรงจำเรื่องราวจะพังยับเยินแต่คลีฟกลับยังสามารถพูดคุยได้คล่องแคล่วและอ่านหนังสือได้
นั่นเป็นเพราะทักษะพื้นฐานทางการใช้ภาษาถูกเก็บไว้ในสมองส่วนอื่นแต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความพิศวงทางการแพทย์เท่านั้นครับเพราะยังมีสิ่งที่ไวรัสตัวนี้ลบออกไปไม่ได้และนั่นคือสิ่งที่ทำให้นักประสาทวิทยาต้องกลับมาทบทวนทฤษฎีความทรงจำมนุษย์กันใหม่ทั้งหมดท่ามกลางสมองที่ถูกทำลายจนแทบไม่เหลือชิ้นดีนักวิทยาศาสตร์ต้องพบกับเรื่องที่น่าเหลือเชื่อที่สุดเมื่อคลีฟนั่งลงต่อหน้าเปียโนในขณะที่เขายังคงพูดซ้ำๆว่าผมเพิ่งฟื้นจากความตายและจำไม่ได้ว่าโน้ตตัวแรกคืออะไรแต่ทันทีที่นิ้วของเขาสัมผัสคีย์บอร์ดร่างกายของเขาก็ราวกับถูกวิญญาณนักดนตรีเข้าสิงเขาสามารถบรรเลงเพลงที่ซับซ้อนของบัคได้อย่างแม่นยำทุกตัวโน้ตโดยไม่ต้องดูโน้ตแม้แต่นิดเดียวแฟ้มคดีนี้ทำให้โลกการแพทย์ได้ข้อสรุปที่สั่นสะเทือนวงการครับนั่นคือความจำมนุษย์ไม่ได้มีเพียงรูปแบบเดียวสิ่งที่คลีฟสูญเสียไปคือ declarative memory หรือความจำเชิงประกาศที่เป็นชื่อคนสถานที่และเหตุการณ์แต่สิ่งที่ยังคงอยู่คือ procedural memory หรือความจำด้านทักษะซึ่งถูกเก็บไว้ในสมองส่วน cerebellum หรือสมองน้อยและ basal ganglia หรือกลุ่มนิวเคลียสประสาทในส่วนลึกซึ่งไวรัสไม่ได้ทำลายไปครับนี่คือสิ่งที่พิศวงมากครับแม้จิตสำนึกของคลีฟจะว่างเปล่าแต่ร่างกายของเขากลับจำทุกอย่างได้นิ้วมือของเขามีความทรงจำของมันเองมันคือกลไกอัตโนมัติที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของสมองส่วนความจำระยะยาวคลีฟสามารถร้องเพลงนำวงประสานเสียงหรือเล่นเปียโนได้ถึง10 นาทีทั้งที่ความจำระยะสั้นของเขามีความยาวแค่7 วินาทีนั่นหมายความว่าในขณะที่เขากำลังเล่นโน้ตตัวสุดท้ายเขาได้ลืมไปแล้วว่าเขาเริ่มเล่นโน้ตตัวแรกได้อย่างไรปรากฏการณ์นี้พิสูจน์ว่าทักษะที่มนุษย์ฝึกฝนมาอย่างหนักจนกลายเป็นสัญชาตญาณจะถูกฝังลึกลงไปในส่วนที่ปลอดภัยที่สุดของสมองแต่มันก็นำมาซึ่งคำถามที่น่าเศร้าครับหากคุณจำบทเพลงที่ยิ่งใหญ่ได้แต่กลับจำไม่ได้ว่าใครคือคนที่คุณรักที่สุดในชีวิตที่เหลืออยู่ของคุณจะมีค่าอย่างไรแต่นั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของปาฏิหาริย์ชิ้นสุดท้ายในแฟ้มคดีนี้ในโลกที่ทุกอย่างถูกรีเซ็ตใหม่ทุกๆ7 วินาทีมีสิ่งหนึ่งที่แปลกประหลาดและทรงพลังยิ่งกว่าดนตรีนั่นคือเดโบราภรรยาของเขาครับทุกครั้งที่เดโบราเดินเข้าประตูมาคลีฟจะแสดงอาการดีใจอย่างบ้าคลั่งเขากระโดดกอดเธอร้องไห้และจูบเธอด้วยความโหยหาราวกับว่าพวกเขาพลัดพรากจากกันมานานนับ10 ปีทั้งที่ในความเป็นจริงเดโบราเพิ่งเดินออกไปหยิบแก้วน้ำเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นนักประสาทวิทยาพยายามไขปริศนาว่าทำไมเขาถึงจำภรรยาได้ทั้งที่สมองส่วนจัดเก็บข้อมูลหลักพังยับเยินคำตอบอาจซ่อนอยู่ใน emotional memory หรือความจำทางอารมณ์ครับแม้เขาจะจำไม่ได้ว่าผู้หญิงคนนี้ชื่ออะไรหรือแต่งงานกันที่ไหนแต่สมองส่วนอะมิกดาลาที่ทำหน้าที่ประมวลผลอารมณ์ยังคงจดจำความรู้สึกปลอดภัยและความรักที่มีต่อเธอได้อย่างเหนียวแน่นสำหรับคลีฟเดโบราไม่ใช่แค่ชื่อในสมุดบันทึกแต่เธอคือบ้านหลังเดียวที่ไวรัสลบออกไปไม่ได้นี่คือความพิศวงที่วิทยาศาสตร์ยังหาคำอธิบายที่สมบูรณ์ไม่ได้ความรักสามารถอยู่เหนือความจำได้จริงหรือคลีฟเคยกล่าวไว้ในบันทึกที่ไม่ได้ถูกขีดค่าว่าความรักคือการมีอยู่แม้อดีตของเขาจะถูกลบและอนาคตจะเป็นเพียงความว่างเปล่าแต่ในวินาทีที่เขากอดเธอเขารู้สึกว่าเขามีตัวตนอยู่จริงๆเป็นครั้งแรกเป็นปาฏิหาริย์ที่หลงเหลืออยู่ในซากปรักหักพังของความทรงจำปัจจุบันคลีฟแวริงยังคงมีชีวิตอยู่ในสถานดูแลพิเศษเขามีอายุมากกว่า80 ปีแล้วและยังคงติดอยู่ในลูป7 วินาทีเดิมมานานกว่า3 ทศวรรษ
เคสของเขากลายเป็นกรณีศึกษาที่สำคัญที่สุดในโลกการแพทย์มันทำให้เราเข้าใจว่ามนุษย์เราไม่ได้ประกอบขึ้นจากแค่สมองที่ใช้คิดแต่เราประกอบขึ้นจากความจำทักษะความจำอารมณ์และสายใยความสัมพันธ์แฟ้มขยี้ของชายผู้ติดอยู่ในคุกกาลเวลาสอนให้เรารู้ว่าความจำนั้นเปราะบางเพียงใดในขณะที่คุณกำลังดูคลิปนี้และจำเรื่องราวของคลีฟได้จงขอบคุณสมองของคุณที่ยังทำหน้าที่ของมันอย่างซื่อสัตย์เพราะสำหรับบางคนการจดจำได้ว่าเมื่อกี้เพิ่งทำอะไรไปคือพรที่วิเศษที่สุดในชีวิตขอบคุณที่ติดตามแฟ้มแพทย์พิศวง The Medical X-Files เรื่องจริงที่ยิ่งกว่าจินตนาการอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และแชร์เรื่องราวนี้และเตรียมตัวเปิดแฟ้มต่อไปกับเราครับ